สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวแบตเตอรี่ชาร์จเจอร์นะครับที่ทำมาสำหรับกล้องนิคอนนะครับเขาไม่สามารถจะชาร์จผ่านตัวกล้องได้เนาะไม่เหมือนพวก mirrorless รุ่นใหม่ๆตัวเล็กๆอะไรพวกนั้นนะครับที่จะชาร์จกับกล้องโดยตรงเลยนะซึ่งตัวนี้ปกติเราก็ใช้แท่นชาร์จที่มากับตอนซื้อกล้องนะครับซึ่งวันนี้มีแบตเตอรี่มา2รุ่นแรกก็คือพวก ENEL14 นะครับพวกนี้ใช้อยู่ในกล้องพวก D5001 D5003 D5005 นะครับแล้วก็หลายๆรุ่นเลยใช้เยอะเลยนะเดี๋ยวผมอ่านกับ D5005 D5003 D5002 D5001 D3001 D3002 D3003 DF นะคูพิก7,000 ทั้งหลายนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น ENEL15 นะครับซึ่งจะอยู่ในกล้องต่อไปนี้นะครับ D600 D610 D750 D800 D800E D810 เยอะแยะมากมายนะครับ D7000 D7002 อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ปกติเราต้องใช้ชาร์จเจอร์ที่เสียบกับไฟบ้านนะซึ่งเวลาไปเที่ยวเนี่ยหรือไปเดินทางอะไรอาจจะไม่สะดวกคือแบตอาจจะหมดระหว่างการใช้งานนะครับหรือแบตอ่อนอะไรเงี้ยเรานั่งรถเราก็อยากจะชาร์จใช่ป่ะแต่ว่าแท่นชาร์จเนี่ยมันเสียบไฟ AC ก็ไม่สะดวกต้องเสียบปลั๊กบ้านก็เลยมาเจอกับนี่เลยไนท์คอร์เจ้าไนท์คอร์นะครับตัวนี้ก็มีรหัส UNK1 ในรหัส UNK1 นะครับ UNK1 นั่นเองนะครับตัวนี้รุ่นนี้รองรับแบตเตอรี่ของกล้องนิคอนทั้ง2รุ่นครับคือ ENEL14 นะครับแล้วก็ ENEL15 ด้วยซึ่ง ENEL14 เนี่ยมันจะมีรหัสย่อยนะครับต่อท้ายอีกมี ENEL14 ปกติเนาะกับ ENEL14A นะครับที่จะมาในกล้องของนิคอนที่รุ่นใหม่ขึ้นมาพวกตั้งแต่ D5003 ขึ้นมานะครับซึ่งเจ้าตัว UNK1 เนี่ยรองรับทั้งคู่นะครับสามารถใส่เข้าไปแล้วก็ชาร์จได้เลยอันนี้เป็นสายเอาไปเสียบกับ power bank ที่ควรเอามาใช้กับตัวนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยพอร์ต USB ของเขาเนี่ยควรจะจ่ายไฟแค่ 2.4 แอมป์นะครับก็ลองดูก่อนว่า power bank จ่ายไฟได้ 2.4 แอมป์หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะทำให้เจ้าตัว UNK1 ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของกล้องได้เต็มอย่างรวดเร็วนะครับนี่เราก็มาดูแกะออกมาอันนี้ผมมี power bank อยู่1ตัวนะครับซึ่งตัวนี้พอร์ตสามารถจ่ายไฟ 2.4 ได้ก็อันนี้ง้างออกมาไม่ชอบอย่างหนึ่งไม่ชอบไอ้สายเนี่ยมันสั้นไปหน่อยแล้วมันก็เลยทำให้เราทำอะไรได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวนะลองดึงก่อนนะดึงได้ไหมดึงไม่ได้สุดแล้วสุดแค่นี้นะครับไม่ชอบเลยไม่ชอบมันสั้นแต่มันก็มาชาร์จไฟมันก็โอเครุ่นนี้เขาบอกว่าเขารองรับ ENEL15 นะครับที่เขียนติดกล่องมาแล้วก็ผมไปดูตามเว็บไซต์มันนะแต่จากการรีเสิร์ชตัว ENEL15A เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้กับที่ชาร์จ MH25 ได้ผมเลยอนุมานว่าตัวนี้มันใช้ด้วยกันได้คือเขาอาจจะออกมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไงเราไม่แน่ใจผมคิดว่ามันใช้ได้นะเพราะว่า ENEL15 ก็ A กับ ENEL15 ก็ใช้ที่ชาร์จรุ่นเดียวกันได้นะครับส่วน ENEL15B ที่มาในรุ่น C6 C7 เนี่ยเขาใช้กับที่ชาร์จ MH25A แล้วก็ในสเปคเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ว่าใช้กับ MH25 ตัวเดิมได้หรือเปล่าเขาในเว็บไซต์นิคอนไม่ได้ระบุไว้ แต่ผมเข้าใจมันได้นะ
พียงแต่ว่ามันชาร์จแล้วมันอาจจะไม่เต็ม 100% หรือเปล่าอันนี้ใครได้ลองใช้ยังไงฝากมาบอกคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีแบตเตอรี่ ENEL15A หรือ ENEL15B มาเทสนะแต่ผมเชื่อว่ามันใช้ด้วยกันได้นะครับเพราะว่าตัว ENEL15A ใช้ที่ชาร์จ MH25 แบบเดียวกันกับ ENEL15 ได้นะอย่างงงนะผลพูดก็งงคราวนี้เวลาเราใช้งานนะอันนี้มันก็อย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นแม่เหล็กดูดมันเป็นแม่เหล็กดูดมันดูดแล้วก็สไลด์เข้าไปครับมันดูดแล้วมันก็สไลด์เข้าไปส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นชัดๆมันเป็นใสเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปมันชาร์จได้พร้อมกัน2พอร์ตเลยนะครับชาร์จได้กันพร้อมกัน2พอร์ตเลยนะครับเวลาเขาชาร์จก็มันจะสลับกันวิ่งตุ๊ดตามสเปคที่เขาให้มานะครับตัวนี้สล็อตทั้ง2สล็อตเนี่ยเขาจะชาร์จไฟด้วยอัตราไฟประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์ที่ 8.4 โวลต์นะครับซึ่งเทียบสเปคแล้วก็เท่ากับตัวชาร์จเจอร์ MH25 MH24 นะครับเท่ากันเพราะฉะนั้นอนุมานว่าในการชาร์จเนี่ยเวลาการชาร์จนี่น่าจะพอๆกันนะครับน่าจะพอๆกับตัวที่ชาร์จของทาง Nikon ที่เสียบกับปลั๊กบ้านนะครับ MH24 MH25 แต่มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นด้วยกันถ้าแบตหมดแล้วก็เอามาชาร์จบนรถอะไรอย่างเงี้ยใส่ power bank ซึ่งเราก็คงพก power bank ทุกคนมั้งเดี๋ยวนี้เวลาไปเที่ยวนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องการใช้งานกันดีกว่านะครับในการใช้งานไอตัวสาย USB ของเขานี่อย่างเมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับว่าเขาจะซ่อนไว้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เราสะดวกดีเวลาเราจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันสั้นไปหน่อยอย่างที่บอกแล้วก็แกะมาอันนี้คือ ENEL14A นะครับผมจะมันจะให้ใส่ด้านนี้นะครับด้านที่ไม่มีจอครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปกดเข้าไปอันนี้ผมลองอันเดียวก่อนนะขึ้นจอแล้วนะครับก็มีสถานะนะครับวิ่งสลับไปมาอุณหภูมินะครับส่วนใน mAh นี่ไม่แน่ใจว่าอะไร7.7 โวลต์อะไรก็ไม่รู้น่าจะบอกประมาณว่าชาร์จไปแล้วกี่มิลลิแอมป์มั้งขึ้นมาเป็น2แล้วขึ้นมาเป็น4แล้วโอเคเดี๋ยวลองใส่สล็อตที่2เลยแล้วกันเดี๋ยวดึงก่อนนะจะให้ดูว่ามันชาร์จได้พร้อมกันจริงอันนี้ที่ใส่เข้าไปที่บอกว่ามันเป็นแม่เหล็กนะมันเป็นแม่เหล็กใส่แล้วมันจะดูดมันจะดูดเนี่ยเห็นไหมมันดูดแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์นะครับแล้วก็ใส่หัวมันสั้นเนี่ยไม่ชอบตรงเนี้ยไม่ชอบตรงนี้มันสั้นเนี่ยโอเคขึ้นแล้วจอก็ขึ้นสถานะนะครับมันก็วิ่งสลับกันไปมานะครับสล็อต2กู๊ด0 มิลลิแอมป์มันน่าจะเป็นปริมาณที่มันชาร์จไฟผมยังไม่ได้อ่านคู่มือก็แกะแล้วก็ถ่ายคลิปเลยสล็อต2สลับไหมนี่ไงสล็อต1กู๊ด 7.8 โวลต์ชาร์จได้พร้อมกันทั้ง2สล็อตเลยนะครับทำงานไปพร้อมๆกันถ้าใครพกกล้อง2บอดี้เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยก็จะมีฟูลเฟรมตัวหนึ่งแล้วก็มี
APS-C DX อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอีกไหมตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee ไปหาในนั้นมาซึ่งถ้าใครบ้านอยู่ในกรุงเทพหรืออะไรเนี่ยน่าจะหาง่ายแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดผมก็เลยไม่รู้จะไปตรงไหนก็ไป Shopee ซึ่งก็ได้มานะครับราคาไม่ถึงพันรุ่นนี้ ประมาณ800ราวๆนี้นะที่ได้มานะครับจบการรีวิวนะครับเจ้าตัว Nightcore UNK1 นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ